เอามาพี่น้องมามื้อนี้บ่าวเฒ่าพาพี่พน้องมากินเนียนมะเขือครับ เนียนมะเขือต้มเรียบร้อยฝีมือน้องสาวเฮ็ดให้คือเก่ามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับน้องสาวมื้อนี้ใส่เสื้อสีแดง สีแดงโอ้วันวาเลนไทน์โอ้วันแห่งความรักเอาขางัวใส่ขางัวแปลว่าหยังขัวง่าขัวง่าเอาง่าลงไปตำก่อนครับเพื่อความหอมตำใส่กับพริกป่นพริกผงนะครับนี่มื้อนี้ใส่โคกน้อยครับมื้อนี้ มื้อวานตำบักหุ่งใส่โคกใหญ่อุ้ยกินหอมง่าพี่น้องขางัวขัวง่าใส่กับต้มปลาคอน้อยครับนี่บ่มันต้มงูเลยครับนี่ ต้มปลาคอน้อยครับใจกลางมันออกเรียบร้อยตักปลาลงไปตำเลยครับตำให้มันแหลกบ้านเฮาเอิ้นว่าป่นปลาเนาะเป็นปลาภาคอื่นเคยว่าละเอียดปลา ละเอียดปลาพี่พักแก้มบ่าวเฒ่าครับมื้อนี้พักสลัดแก้วครับกรอบๆกับหัวหอมนี่ครับสีชมพูจังหน่อยกับผักชีครับใส่ไอ้ผักกาดน้ำยายไปเก็บผักกาดให้ อยากยายใส่หอมสะระแหน่ครับเด็ดเป็นใบเลยแล้วก็หอมบัวไอ้ต้นหอมครับแล้วก็หอมชีนะครับหอมชีหรือว่าหอมป้อมนี่ครับหลายหม่องเอิ้นบ่คือกันแล้วก็หั่นหอมแดงหัวผักบัวใส่น้ำเอามาพี่น้องมากินเนียนมะเขือครับมื้อนี้ เอาวัตถุดิบในสวนใหญ่นี่ยายไปเก็บมาแล้วครับโอ้ล้างมาให้เรียบร้อยไม่ไหม้ครับแต่ว่าถือขึ้นมาเหี่ยว เอานี่แหละเอาไปกินกับแซ่บๆน้ำบ่าวเฒ่าครับมื้อนี้บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งตักเถื่อครับเนียนมะเขือตำปลาเรียบร้อยครับเอาบักเขือลงไปเป็นหน่วยต้มนะครับต้มเรียบร้อยต้มดนปะต้มดนอยู่ดนประมาณว่ามันเปื่อยหั่นล่ะต้มใส่ปลาบ่30 นาทีโอ้ต้มใส่ปลาโลดบ่ต้มใส่กับปลาเลยโอ้สิบ่ข้าวเนาะบ่ข้าว ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิดพี่น้องตำใส่กันครับที่นี่ตำใส่กันกับป่นเว้ยเด้อพี่น้องเด้อเอเล่เลย มู้ยังอุ่นๆห่อนๆอยู่พ่อป่นบ่ล่ะพ่ออยู่ดอกเนาะสูตรน้องสาวบ่าวเฒ่าเฮ็ดบ่ยากครับเตรียมเครื่องแล้วตำข้าวเดียวใส่พริกดิบนำบ่พริกดิบบ่ใส่บ่ใส่พริกดิบครับสูตรนี้จังไปกินกับเอาโอ้แนวนัวพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายนะใส่หลายแซ่บหลายระวัง ได้ใส่ปลาแดกบ่น้ำโอ้น้ำต้มปลาแดกแล้วโอ้คุณพี่น้องน้ำต้มปลาแดกเรียบร้อยครับเขาใส่น้ำต้มปลาแดกเรียบร้อยบ่ได้ใส่หลายบางหม่องอาจสิเฮ็ดบ่คือกันครับเฮ็ดบ่คือกันหลายหม่องหลายบอนวิธีการเฮ็ดอาจสิบ่คือกันนะครับแต่สุดท้ายก็คือซุปมะเขือเนียนมะเขือตำมะเขือ อวดตัวมันลาบปลาเลยพี่น้องนะอ้าวเสร็จแล้วเอาหยังลงมาที่นี่หอมลงไปพี่น้องเบิ้งไกลๆหอมลงไปโอ้ลงเบิดเลยเฮ็ดจังได๋นัวให้เข้ากัน ยั่วให้เข้ากันพี่น้องอุ้ยหอมแล้วโอ้คำเขาใหญ่ๆตุ๋ยเนาะเฮ้ยแซ่บคักเลยนี่พูดนะแล้วพี่น้องโอ้ยอวดตัวเลยเอาตักใส่นี่ครับชิมมึงก่อนเอาชิมมึงก่อนเบิ่งเพิ่นชิมก่อนเป็นยังไงแซ่บโอ้ทานไม่ค่าทานไม่ขั้วยืนยันว่าแซ่บกับแซ่บครับพี่น้องเอามาตักใส่พูดนะอุ้ยอวดตัวเลยใส่เขาใหญ่ๆขุยนะพี่น้องพักตุ๋ยน้ำมาที่นี่เอาปะแซ่บๆน้ำบ่าวเฒ่าครับ ส
วัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับมื้อนี้พ่อกับบ่าวเฒ่าฮันนัทชาแนลนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซุปมะเขือครับนี่เนียนมะเขือซุปมะเขือจักเอิ้นคือกันบ่คือครับ วิธีการเฮ็ดนะครับน้องสาวเฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปเด้อพี่น้องฝีมือน้องสาวมื้อนี้เป็นเสี่ยวเอาครับพี่น้องมื้อวานบ่าวเฒ่ากินตำบักหุ่ง โอ้พี่น้องเผ็ดหลายเอาใส่กับข้าวเหนียวครับมื้อนี้นี่ครับ กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเอามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวเฒ่าครับแก้มผักมื้อนี้มีผักซี่ย่ายกับผักกาดย่ายนี่ครับคือเก่าผักกาดเพิ่นยังบ่เบิดครับผักกาดหินแล้วหินอีกกับผักกาดกรอบบ่าวเฒ่าตุ๋ยคำใหญ่ๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับมื้อนี้โอ้ยพุ่นน่ะโอ้มึงเด้อพี่น้อง หอมง่าบรรยากาศฟังเสียงนกขันไปพร้อมบวงสวดเอาจังครับนะต้องเอามากลับมันครับนั่งขับจักเสียงนกเสียงไก่พี่น้องเลยหอมยังดี มันซุ่มเดียวกันกับใส่ตำหุงบ้าน เฮ้ยก็ดีครับน้องสาวแก่งว่าน น้องสาวว่ากินคำใหญ่แล้วบ่มันใกล้กระยางน้ำก๊อกมาหาเลยบ่ได้กินออกคลิปให้พี่น้องมึงจักเถื่อแซ่บอยู่ครับเหงื่อล่มอยู่ห่อนจักแนวใด บอกแนวใดบ่าวเฒ่าก็ได้เนาะหอมง่าห่วยๆเลยพี่น้องเห็ดเป็นอ่องยังไงกุยคำยังไงมันแซ่บนะ หอมง่ายมะเขือกับอ่อนพอดีถ้ามะเขือแก่นี่มันถึงบ่ปันไดครับเขือใหม่ๆจากสวนใหญ่นี่แหละ อ
พันใส่น้ำกันเต็มปากเต็มคำดี สดใจรวดหินกันดังบนบักกาดได้ครับบักพริก บวงสดเอามันจะคัก โอ้เผ็ดดูตัวนี้ ในตำนี่ว่ามันไดครับ แต่ว่ากัดบักพริกใส่ของสาวตัวอีกบ้านเพิ่นว่าบ่ต้องพริกซุ่มเดียวกันกับตำหมู่บ้านนี่ว่า บ่าวเฒ่าว่าคักมันเลยนี่เผ็ดแบบบ่ฮ้อนมึงม่วนพักซี่ซะก่อนโอ้ม่วนข้อบาบๆมาแล้วกรอบๆจับๆสีสันบ่เท่าไหร่ครับแต่ว่าแซ่บเอาผักหอมบัวเริ่มตึงแล้วพี่น้อง กินเขาคำใหญ่เริ่มตึงแล้วเนาะผักกรอบๆหยอดนึงซอยหอมซะละเนี่ยกินแกมพักซื้อๆกับแซ่บเองมึงก่อนอู้คำใหญ่โพด
ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งแกมพักก่อนนะโอ้พักบัวขึ้นดัง มิดจังมาเขาขัน โอ้เหลือคำก่อนพี่น้องขันมาเลย เอามือนี้เนี่ยมะเขือนะครับ ซุปมะเขือโอ้บ่เบิดบ่าวเท่าเอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากคือเขาครับคลิปนี้ซุปมะเขือเนี่ยมะเขือมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวเท่าหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ